ดีครับผมปักกี้นะครับนายธนกรคำสิงห์ครับผมเป็นเด็กขอนแก่นครับอายุ21ปีก็ชื่อเนครับผมตอนนี้เป็นสมาชิกวง Perses ชื่อปาล์มครับอยู่สมาชิกวงเพอร์เซนครับโอเคอยากรู้ ปาล์มน่าจะเป็นคนที่พูดนะครับปาล์มน่าจะ สอ พู ง ด คนนั้นพูดเยอะมากเลยครับผมพูดเยอะไม่เท่าครับ เป็นคนใจดีมากกว่าหน้าตาของตัวเอง แล้วผมไม่มั่นใจในตัวเองเลยพี่รู้ป่ะ ทำไมอะ ตอนแรกมีการเลือกลีดเดอร์ครับพี่ผมมาบอกน้องๆเลยอะผมอะไรก็ได้ขอไม่เป็นลีดเดอร์ผมไม่ชอบลีดคนเลยแบบผมแบบความมั่นใจผมต่ำมาก จบฟิล์มมา แล้วก็จริงๆ ตอนแรกก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าจะมาทางนี้เหมือนกัน เป็นคน extrovert ครับอยู่คนเดียวไม่ได้ครับแล้วก็ คิดถึงบ้านครับ ผมเป็น extrovert ที่ชอบไปอยู่ในสังคม แต่ไม่ค่อยพูด โอเค อ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟแล้วก็แคร์คนอื่น แคร์คนรอบข้างแบบสนใจสายตาคนอื่นเยอะพอสมควร การที่เราต้องลีดคนที่แบบ extrovert มากๆแบบเสียงดังมากๆอย่างกิตตินหรือว่าแบบ อืม บักกี้ที่มีความมั่นใจมีความไอเดียเป็นของตัวเองหรือว่ามีจุดยืนของตัวเองมากๆอะไรเงี้ยความมั่นใจเซลล์ตีเราก็ยิ่งต่ำลงไปอีกทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเราแบบทำหน้าที่ลีดเดอร์ได้ไม่ดีพออะไรเงี้ย หรอ ย้อนกลับไปแบ็กกราวด์ชีวิตหน่อย เป็นเด็กที่เติบโตมายังไงครับ เราได้รับความรักมากเกินไปอะไรเงี้ยเราอยากแบบออกมาอีกนิดนึง เฮ้ย ใช่ครับ เขามีแต่เด็กที่ขาดความรัก มัน อธิบายหน่อยสิ ผมว่าผมเหมือนทำงานเร็วด้วยมั้งครับ แล้วก็มันแบบว่ามีแฟนๆเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ตอนเด็กๆเพราะว่าตอนนั้นเคยไปประกวด The Voice The Voice Kids เหรอ The Voice Kids ครับ โอ้ เป็นมันจะมีคลิปหนึ่งที่เป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งคือแบบผมเองคือเด็กคนนั้นมีชื่อเสียงจาก The Voice Kids ใช่ไหมครับเป็นรายการร้องเพลง แต่เสียงผมดันแตก อืม แล้วคราวเนี้ยเสียงผมมันเลยไม่เหมือนเดิม อืม ทุกคนเวลาเข้ามาหาผมเขาจะเข้ามาด้วยการที่ว่าปักกี้เดี๋ยวไว้คีร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยนี่จะเป็นประโยคแรกที่ทุกคนจะพูดกับผม แต่ว่าในตอนนั้นเองตัวผมคือ ผมร้องเพลงแบบเดิมไม่ได้อีกแล้วอะไรเงี้ย เสียงเล็กๆ เสียงนั้นที่น่ารัก ใช่ ที่เขา ครับ เคยประทับใจวันนี้มันกลายเป็นเสียงแตกหนุ่มที่มันกลับไปไม่เหมือนเดิมแล้วถูก ใช่ ไหม ใช่ครับแล้วผมก็เลยเหมือนแบบ กลัวที่จะทำให้ทุกคนผิดหวัง ด้วยความที่เหมือนตอนนั้นเราแบบว่าต้องทำอะไรตามความคาดหวังของคนอื่นอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยครับแบบอย่างที่บ้านก็จะบอกว่าแบบ เอ้ย ให้เป็นอย่างนั้นสิแบบว่าทำอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะค่อนข้างชี้ทางให้เราอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเราเหมือนเป็นแบบทำไมถึงแบบว่าแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมอะอยากเป็นศิลปินมาโดยตลอดแล้วจะมีช่วงหนึ่งที่หยุดแบบรู้สึกอย่างเงี้ยน้อยลงเพราะด้วยเสียงเราเปลี่ยนด้วยแล้วก็เหมือนแบบทุกคนเหมือนมีแบบยิ่งผลักให้เราเข้าไปว่าไปเป็นศิลปินเรายิ่งอยากออกมาแบบว่า ต่อต้าน ใช่ครับเป็นช่วงนั้น เรารู้สึกอยากถูกรักน้อยลง เพราะว่าเรากดดันกับตัวเอง อืม ใช่ครับ แล้วจุดเปลี่ยนที่มันทำให้เราผ่านช่วงตรงนั้นมาได้ มันคือเหตุการณ์อะไร ด้วยความที่มันร้องเพลงไม่เหมือนเดิมละผมมาเอาดีด้านเต้นอย่างเดียวเลยทีนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าอย่างน้อยอ่ะร้องเพลงไม่ได้งั้นเต้นต้องไม่แย่งั้นเต้นต้องดีอะไรเงี้ยเราอยากรักษาความสามารถของเราไว้ อืม เหมือนเต้นมาจนทางค่ายอะครับ ติดต่อมาว่าให้ลองมาออดิชั่นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ความฝันที่อยากเป็นแบบศิลปินอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบไฟที่เกือบมอดมันกลับมาลุกอีกครั้งหนึ่งว่าเอ้ยถ้ามันโอกาสมันมาแล้วอะเหมือนมันได้เริ่มมานิดนึงแล้วอะครับตอนเด็กๆแต่ว่าเราดันหนีมันออกไปจากมัน แต่ทุกคนก็เหมือนมีภาพจำว่า เอ้ย ถ้าเราทำสิ่งนี้เราจะทำได้ดีนะ ผมก็เลยโอเคงั้นผมจะทำสิ่งนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยการที่แบบมาอยู่ที่แบบ Genius ที่นี่ มองย้อนกลับไป คุณแม่และคุณพ่อของคุณมีส่วนซัพพอร์ตคุณยังไงบ้างในเรื่องของหัวใจ เราเพิ่งเข้าใจกันช่วงต้นปีนี้เองครับ จุดที่ผมว่าทำให้เข้าใจกันมากขึ้นน่าจะเป็นเพราะหนึ่งเลยคือเหมือนแบบผมทำให้เขาเห็นได้ว่าแบบผมแบบทำได้จริงๆอะไรเงี้ยคุณแม่เขาก็เริ่มแบบโอเคสองคือคุณแม่ดันมาป่วย เหมือนเราก็เลยกลายเป็นแบบจากที่แบบดื้ออะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งไปเลย เพราะว่าแบบเรากลัวว่าแบบกลายเป็นคิดย้อนไปว่าแล้วถ้าแม่ไม่อยู่จะทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ คงไม่ได้ป่วยเป็นไข้หวัดแน่ๆเลยอะ ใช่ครับป่วย เล่าได้ไหมครับ ป่วย
คุณแม่เป็นมะเร็งครับ โอ้โห ใช่ครับ แต่ตอนนี้ใกล้หายแล้วครับ ก็จริงๆ เรารู้สึกยังไง เพราะว่าเหมือนเราเป็นเด็กที่ลิ้นกับฟันกับแม่มาตลอด แต่วันหนึ่งถ้ามันไม่เกิดเหตุอันเนี้ยที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องอาจจะสูญเสียคนคนนี้ไปเนี่ย เราจะไม่กลับมาคุยดีกับเขาเลยอะ ผมรู้สึกว่าช่วงวัยรุ่นน่ะ เป็นช่วงที่แบบคิดไม่ค่อยลึกอะครับ แบบว่า คิดน้อย คิดน้อย ทำไปตามอารมณ์ความรู้สึกณขณะนั้น ใช่ อืม ตอนนั้นคือตกใจมาก แต่ว่าเพราะว่าผมเป็นคนที่ไปตรวจกับคุณแม่อะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นช่วงปีใหม่พอดี แล้วก็เลยไป แล้วก็เหมือนแบบพอรู้ผลปุ๊บ แม่ก็ตกใจ แล้วก็เหมือนแบบแม่ก็ร้องไห้ ผมเป็นแม่ร้องไห้ ผมก็รู้สึกแบบ รู้สึกว่าเราต้องเข้มแข็ง เพราะว่าคนที่แบบเข้มแข็งมากๆในวันนี้เขาแบบอ่อนแอลงแล้วอะไรเงี้ย ฉะนั้นแล้ว ผมจะต้องเข้มแข็งแบบกว่านี้อีกเยอะมากๆ เพราะว่าถ้าในวันหนึ่งแบบคือตอนนั้นผมไม่รู้เลยว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับ ใช่ แม่ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันนี้จะเป็นปีสุดท้ายที่ได้อยู่กับแม่หรือเปล่า หรือว่าแม่จะได้อยู่ไปต่อจนแบบเพอร์เซนต์มีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้คือยายผมก็เพิ่งไปด้วยแบบด้วยโรคอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นแล้วแบบยิ่งรู้สึกว่าอยากใช้เวลาให้กับครอบครัวให้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย อืม แต่มันก็เหมือนแบบย้อนแย้งกันด้วยความที่ว่า พอเรามาเป็นเวอร์เซสอะช่วงนี้มันเหมือนกำลัง เราก็ต้อ ขาง ขึ้น ทำงาน พอดี อืม ซึ่งคุณแม่เขาก็เข้าใจครับ เขาบอกว่าแบบ อย่าให้อาการป่วยของแม่มาทำให้ ฉุด หนูไม่ รั้ง มี ลูก อนาคต อืมใช่ครับผมก็เลย ถ้างั้นจะขอช่วยแม่ด้วยการจะสู้ทำตรงนี้ให้เต็มที่อะไรเงี้ยในฝั่งนั้นก็คือ ให้คุณพ่อช่วยดูแลไปก่อน อ๋อคุณแม่เป็นมะเร็งบอกได้ไหมดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ดีขึ้นแล้วครับ โอเค ตอนนี้แบบว่าแบบจะหายแล้วครับ โอเค จะหายแล้ว เยี่ยมยอดมาก คือผมเชื่อว่าแบบจริง ๆ แล้วอ่ะครอบครัวเป็นที่สำคัญมากที่แบบว่าวัยรุ่นบางคนแบบลืมไปอะครับแบบว่าบางทีพอมันเหมือนยิ่งโตขึ้นอะสิ่งที่เรายิ่งออกห่างไปเรื่อยๆเลยคือครอบครัว ด้วยระยะเวลาอายุของพ่อแม่เราที่แบบมันเหมือนโตไปไงครับ อืมห่าง เออ ยิ่งโตยิ่งห่าง ใช่ยิ่งโตยิ่งห่าง ฉะนั้นแล้วแบบถ้ายังมีเวลาอยู่ ให้ทำอะไรที่จะได้ไม่ต้องรู้สึกมาเสียดายทีหลังถ้าสมมติว่าเขาไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่อบอุ่นเท่าไหร่ เป็นครอบครัวพ่อแม่เลิกกันอะไรเงี้ยครับ แบบขาดความรักพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงผมอะไรเงี้ยยายเลี้ยง ใช้ชีวิตคนเดียวมาตั้งแต่เด็ก ๆอะไรเงี้ย สู้ชีวิตเหรอ ไม่สู้ชีวิต เพราะว่าครอบครัวผมมาสบาย แต่ว่าแค่เหมือนเราดำเนินมันด้วยตัวเองไม่ได้แบบ ไม่ได้มีใครมาแบบคอยประคบแบบอะไรเงี้ยลูกไม่ อ่ะ ค่ ไม่ อย ได้ เท่า เติ ไห บ ร่ โตมากับการที่พ่อแม่ ใช้เงินเลี้ยงมากกว่า ใช่ ใช่ครับ พ่อแม่ใช้เงินเลี้ยง ใช่ครับ อุ้ย แต่ไม่ได้รวยมาก อ่ะ ขนาดนั้น แต่ว่าคือมีกินเลยแหละสบายอะไรเงี้ยครับไม่ได้แบบ โอเค ขัดสนอะไรเลย เป็นเด็กโดนสปอย เช่น จะเอาอะไรก็เอาทำอะไรก็ทำไม่เคยห้ามเท่าไหร่ ห้ามไม่ได้ด้วยผมดื้ออะไรครับเป็นเด็กแบบมีความคิดเป็นของตัวเอง มีทางของตัวเอง เราเห็นทางของเราอะไรเงี้ยเราก็ มั่น จะ ใจ ไป ในตัวเอง มั่นใจในตัวเองไหมไม่ได้มั่นใจในตัวเอง แต่แค่อยากจะไป แต่ก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้น แต่แค่เราไม่ค่อยฟังคนอื่นนะครับ คาแรคเตอร์แบบเนี้ยมันเกิดเพราะสถานการณ์ของครอบครัวไหมที่พ่อแม่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ส่วนหนึ่งแล้วเราก็ไม่เคยปรึกษาเขาด้วยหมายถึงแบบ ไม่เคยคุยกันเลยตั้งแต่เด็กจนโต 2-3 ปีที่ผ่านมาเพิ่งคุยกับแม่จริง ๆ แล้วก็เป็นไม่เคยบอกความรู้สึกคนในครอบครัวเลยด้วยไม่เคยคุยกันเรื่องความรู้สึกเป็นเหมือนเก็บกดอะครับเป็นเหมือนแบบเราต้องเก็บทุกอย่างไว้ที่ตัวเอง บอกใครไม่ได้ บอกเขากลัวเขาจัดหรือว่าแบบงี่เง่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าดราม่าอะไรเงี้ยเป็นฟีลแบบนี้ครับเราก็เลยแบบเลือกที่จะเก็บไว้กับตัวเองถ้ามีเพื่อนก็บอกเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่สนิทกับเพื่อน มากเป็นคนที่เหมือนดำเนินชีวิตหรือความสุขอะอยู่ที่เพื่อนซะส่วนใหญ่เราไม่สนว่าตัวเองสบายไหมแต่เพื่อนต้องสบาย เพราะเราไม่มีใคร ใช่ เราขาดความรักเราต้องการความรัก วันนี้ถ้าจะให้แชร์เรื่องของเราให้มัน ครับ เป็นบทเรียน บทเรียน เพื่อที่จะส่งต่อให้กับเพื่อนๆน้องๆ หรือคนที่ได้ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย เราเริ่มที่เรื่องอะไรกันดี ที่เป็นชีวิตคุณ ผมว่าเรื่องโรงเรียน ยังไง ก็มีปัญหาเรื่องโรงเรียน คือผมเป็นเด็กย้าย7โรงเรียนนะพี่ชีวิตนี้ผมย้ายมา7โรงเรียน เราไม่ได้เรียนจบมัธยมด้วย เป็นคนแบบขี้เบื่อสังคม
ตั้งแต่เด็กอะผมมาอยู่โรงเรียนหนึ่งอะประมาณ 2-3 ปีแล้วก็ย้ายเลย อื ไม่ได้มีปัญหาชกต่อยนะพี่ แล้วเหตุผลที่มันต้องย้ายอ่ะ น่าผมก็งงตัวเองผมอะไม่รู้ว่าผมมาคิดว่าผมมาเบื่อก็ คือ แ เรา บื่ เราเดินไปบอกที่บ้านว่าเราอยาก ใช่ผม ก อ ลั ยา บ กย้ายครับ ย้ายเลย เนี่ยพ่อแม่ผมก็โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมโอเค แล้วผมเป็นคนที่จำรายละเอียดตอนเด็กๆไม่ค่อยได้เพราะว่าเหมือนมันเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยอยากจำอะพี่ ผมเป็นคนแบบ ถ้าเราไม่อยากจำเราก็จะไม่จำแต่ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าเหตุผลที่ผมไม่จบมัธยมอ่ะคือตอนนั้นผมเป็นแบบ depressed ใช่ มันเป็นปัญหาจากเรื่องเพื่อนนี่แหละตอนม .4 เล่ามานี่เหมือนชีวิตก็ดี ไม่ โดน ไม่ สปอยโดนนู่นนี่นั่น นี่มันมีอันนี้ ครับ อะไรอ่ะดีเพส ช่วงนั้นผมใช้เงินเยอะมาก มีเงินเป็นเด็กแบบเงิน ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายแล้วก็เพื่อนรอบตัวผมก็จะเป็นฟีลแบบเลี้ยงหน่อย จ่ายให้หน่อย มึงมีเงินมึงจ่ายสิเฮ้ยมึงมีเงินมึงซื้ออันนี้สิอะไรเงี้ยเดินเข้าเซเว่นเพื่อนเอาของมาวางต่อหน้าผมแล้วก็จ่ายให้หน่อย อืม แล้วผมก็เริ่มรู้สึกว่า เป็น ATM อ่ะเนาะเรา ผมก็เริ่มรู้สึกว่า เอ้ย แปลกๆแล้วมันรู้สึกมันเหมือนเราจุดไฟใส่น้ำมันแล้วมันลามไปเร็วมากอะพี่ในใจผมมันแบบ เริ่มไม่ไหวใจเริ่มแบบเฮ้ยเขารักเราจริงปะวะหรือว่าแบบเขาอยู่กับเราแค่อันนี้ไม่เอาอะไรออกดีกว่าแบบ อ้าว ร้องไห้ฟูมฟายเลยแบบไม่อยากไปไหนไม่อยากออกจากบ้านแบบคิดเยอะคิดไปหมดไม่คุยกับเพื่อนนะพี่ผมไม่คุยกับเพื่อนไม่ค่อยคุยกับใครเลยโอ๊ยไม่ไหวก็วิ่งไปที่ห้องธุรการแล้วก็หยิบไอ้ใบเซ็นออกอะเอากลับไปให้ที่บ้าน อืม ร้องไห้ฟูมฟายอะไรผมจะออกผมไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากอยู่อะไรเงี้ยแบบเขาก็บอกให้ทนหน่อยเราจะจบม .6 แล้ว อืม จะย้ายออกตอนนี้ทำไม คือพ่อแม่อะเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจอะเขาไม่เข้าใจผมหรอกเพราะตอนนั้นผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน มันก็เป็นแบบ พี่ นั้น ก็ไม่เข้าใจครับ ใช่ผมก็ไม่เข้าใจ เอ พี่ อว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กม .5 ม .6 คือที่เล่า ที่มี ให้ ค ฟั วาง มสุ นี่ ข มัน มากด้วยนะ มันเนี่ยไม่เข้าใจเลย แล้วเรารู้ได้ไงว่าอันนั้นมันคือเรียกว่า depressed เพราะว่าหลังจากอันนั้นอ่ะ ผมไปหาหมอหมอก็บอกว่าแบบ จริงๆไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นหนักมากอะไรเงี้ยแต่เราเป็นคนขี้คิดมาก กิตตินไม่มีที่ปรึกษา ไม่มีที่ปรึกษาครับ ไม่ปรึกษากับพ่อแม่ไม่กล้าบอก ชีวิตมันเลยแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเอง ใช่ครับ แล้วก็ แม่ เพื่อน ยังไม่รู้เลยผมเคยไปหาหมอ อันเนี้ยผมเพิ่งบอก อืม แม่น่าจะรู้จักอันนี้นี่แหละครับ ความสัมพันธ์ของคุณกับพ่อแม่เป็นยังไงฮะ เขารักผมนะเขารักผมแต่เขาแสดงออกไม่เป็น แล้วผมเองก็ไม่แสดงออกให้เขาด้วย แต่ยังดีที่ครอบครัวเราอะไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นกับเราเป็นไรอยู่ดีเขาก็พร้อมซัพพอร์ตแต่แค่เสียที่ว่าไม่ได้แบบสนิทกัน วันนี้ถ้ามองย้อนกลับไปกับสภาพครอบครัวของเรา มันหล่อหลอมเรามาเป็นกิตตินในวันนี้ยังไงบ้าง กลายเป็นว่าผมอะไม่ชอบวัยเด็กของตัวเองไปเลย ผมพยายามจะลืมทุกอย่าง เหมือนไม่อยากจำ ของแก๊ปก่อนมหาลัยผมอยากลืมให้หมด ตอนนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน ผมก็กำลังพยายามปฏิบัติต่อให้พี่อยู่ แต่ว่าแบบผมไม่อยากจำผมเป็นคน เข้าใจ แต่ว่าผมโชคดีที่พอผมเข้ามหาลัย ผมเจอกลุ่มเพื่อนที่เหมือนแบบ เป็นพระมาโปรดชีวิตของผมมาแบบ เพื่อนกลุ่มนี้คือแบบทำให้ผมดีขึ้นทำให้ผมแบบโลกมันแบบโหมันสวยงามขึ้นมากๆอะไรเงี้ยเพราะเพื่อนกลุ่มนี้คือเพื่อนที่จริงใจกับผมมากๆอะไรเงี้ย อาการเครียด อืม ละกันเราใช้คำว่าเครียดละ เค กัน รียด ไม่อยาก ละกัน ใช้ ครั คำ บ ว่า depressed เลยค ค รั รับ บผม เครียดหนัก เครียด ๆ หนั มาก ก ๆตรงนั้นเนี่ยต้องไปปรึกษาจิตแพทย์เนี่ย อืม มันส่งผลยังไงกับเรา แล้วเราผ่านมันมาได้ยังไงครับ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกันนะ เป็นคนมีกำแพงสูงมากๆตอนเข้ามหาลัยกำแพงสูงปิดกั้นทุกคน ไม่อยากกลับไปเจ็บเหมือนแต่ก่อนอะแบบไม่อยากกลับไปแบบเหมือนแต่ก่อน ทำให้คนเข้าใจเราผิดไหมกับสีหน้าลุคหรืออาการหรืออะไร มา ที่ ตลอดในช่วงชีวิตมหาลัย ก่อนที่จะเข้ามารู้จักผมเขาจะกลัวผมทุกคน อืม หมั่นไส้ทุกคนอะไรเงี้ย แต่พอเข้ามารู้จักปุ๊บก็แบบเฮ้ยทุกคนก็คือแบบเอ้านึกว่าอะไรอย่างนี้อย่างนั้นนึกว่าแบบเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็แบบไม่มีอะไร อืม จริง ๆ ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยเป็นคนแบบ please คนอื่นมาก รอ ๆผมเป็นคนแบบขี้แคร์คนอื่นนะครับ แต่แค่ แต่หน้าเหวี่ยง มากจริง ๆ อันนี้คือดีขึ้นเยอะแล้ว หน้าอย่างเงี้ยดีมากเลย อืม เนี่ยหน้าตอนนี้เลยนะ ครับ แบบเนี่ยรอยยิ้มตรงเนี้ยดี ครับ มากเลย อืม แต่ปกติไม่ใช่ไง ใช่ พอ ไม่ใช่ มัน ปกติ หุบ ไม่ใช่ ขึ้นมามันเป็นหน้าเหวี่ยงนะเนี่ยหน้าอย่างงี้ไม่ใช่ละแต่อย่างงี้ไม่อยากเข้าหาแล้ว คือมันเปลี่ยนได้ง่ายเลยพี่แค่ผม นึกออกปะสิ่งที่กำลังจะถามก็คือเราเจ็บปวดไหมเวลาที่เขาตัดสินเราอ่ะ ก็ไม่ถึงกับเจ็บปวดแต่แค่แบบไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะก็แค่เคยเป็นคนแบบนั้นมาช่วงหนึ่ง อืม แต่หน้าเราเป็นอย่างนี้ไปแล้วมันแก้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยครับแต่กับบทบาทของการมาเป็นศิลปิน แฟนๆที่เขามองหน้าเข้ามา อืม 5 คนตันนี่หน้าตึงสุดเลย เราเข้าใจคนที่คิดอย่างนี้เราก็ยิ้มให้เลย
เราก็เลยปรับตัวเองว่าแบบเราไปที่ไหนเราต้องยิ้มนะเราจะทำหน้าบึ้งให้น้อยที่สุดเราเหมือนเรามีกลไกในหัวแล้วว่า เราต้องยิ้ม อืม ครับ ยิ้มเป็นคนต้องยิ้มตลอด มีปัญ เวล หาไหมตอนที่ช่วงแรก ๆ ที่เริ่มเดบิวต์ มีปัญหากับคนในวงด้วย ยังไง มีปัญหาแบบเพราะผมมาเป็นคนถ้าผมไม่ทำสีหน้าแล้วผมพูดออกมาผมจะเหมือนคนโกรธแบบอะไรอ่ะฮ่า อืม โกรธเลย ไม่เอาพี่โกรธเลย อืม ต้องแบบอ่อนนุ่มนิ่มขึ้นบ้างอะอะไรเงี้ยผมก็จะคุยกันบ่อยในวงแต่ก่อนบ่อยมากๆอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งได้เลยอะซึ่งตอนเนี้ยไม่ค่อยเป็นแล้ว ดีขึ้นมากนะ ไม่ค่อยเป็นเลยเราจริง ๆ จะเป็นตอนเฉพาะแบบเราเหนื่อย ยิ้มไม่ออก วันนี้มาเป็นเพอร์เซสเนี่ยความรักของแฟนๆมันชดเชยความรักที่คุณขาดหายไปได้ไหมครับ มากการเข้ามาเป็นอาชีพนี้ของผมอะทำให้ผมสนิทกับพ่อแม่มากขึ้น กล้าที่จะเข้าหาพ่อแม่มากขึ้นอะแบบบอกรักมากขึ้นบ่อยมากขึ้นทำให้ผมเป็นคนอ่อนโยนมากขึ้น มันแฮปปี้มากขึ้นเราดูมีพลังงานบวกรอบๆตัวเราเยอะขึ้นแล้วเราก็ซึมซับมาอะไรเงี้ยแล้วเราดูดซับมาเราทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นเวอร์ชันที่ดีมันอัปเกรดมันสว่างขึ้น มันไม่ได้ดำมืดเทาเหมือนแต่ก่อนเลยครับ จะพัดจะผูอย่างนี้หรอหรือว่ายังไง จะพัดจะผูจะว่างั้นก็ใช่แหละช่วงนั้น คือก่อนหน้านี้ต้องบอกกันว่าผมเป็นแบบว่าโมเดลถ่ายแบบนู่นนี่มา แล้วก็เหมือนช่วงนั้นทาง Genius เขาเปิดออดิชั่นพอดีครับผมแล้วแบบโมเดลลิ่งก็ อืม ลองส่งมาแบบทั้งค่ายเลยก็คือมีกิตตินด้วย อืม มาด้วยกัน อืม มาพร้อมกันเลยแล้วก็แล้วเราคือตอนนั้นเราร้องเต้นไม่เป็นเลยแต่ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าจะผ่านด้วยคือเราก็แบบเขาให้ลองแล้วก็ลองดูก็ผ่านเข้ามาครับ จากศูนย์ ผมว่าติดลบ เพราะครูเขาบอกว่าติดลบว่าแบบว่าการขยับร่างกายมันแบบมันไม่ได้เลยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมก็คงไม่ได้ค้นหาตัวเองได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าโอกาสมันไม่ได้เข้ามาด้วยอะซึ่งโอกาสมันก็ค่อนข้างกว้างแล้วผมรู้สึกว่า ผมอาจจะ privilege มากกว่าคนอื่นตรงตามตรงก็คือหน้าตาที่มันแบบมันพาโอกาสมาหาเราอะ แล้วเราสามารถ explore ตัวเองได้จากโอกาสที่เข้ามานั้นนะแต่ผมก็รู้สึกว่าไอสิ่งที่เรามีมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนจะได้รับเหมือนกัน ซึ่งต้องมองหาโอกาสของตัวเองให้ได้อะ แสดงว่ายอมรับว่าหน้าตาหล่อเหลาของน้องเนี่ยเป็น privilege ที่นำพาโอกาสเข้ามาในชีวิตค่อนข้างมาก ถ้าผมไม่มีอันเนี่ยไม่มีหน้า เขาก็คงไม่เอาไอเด็กที่มันเต้นอะไรก็ไม่รู้ร้องอะไรก็ไม่รู้หรอกอะ ถามทวิสกลับไป แล้วถ้าคนที่เขาไม่ได้มีหน้าหล่อๆแบบเนี้ยหรือหน้าสวยๆเป็น privilege คือสังคมสมัยนี้ต้องพูดตามตรงนะเขาก็จะบอกว่าไม่สวยก็เหนื่อยหน่อย ไม่หล่อก็เหนื่อยหน่อยเนยคิดว่าเราจะใช้สิ่งนั้นเพื่อเป็นประโยชน์กับตนเองและกับผู้อื่นยังไง ผมว่ามันอยู่ที่เราจะทำยังไงให้สังคมสามารถเปิดกว้างให้ได้มากกว่านี้หมายถึงว่าให้โอกาสมันเข้าไปถึงกับทุกคนทุกประเภทผมว่ามันคือการสร้างความเข้าใจใหม่ สร้างบรรทัดฐานใหม่ๆแล้วกัน ให้กับสังคมให้เขาสามารถที่ไม่ต้องมีหน้าตาสวยก็ได้ ไม่ต้องหล่อก็ได้ ไม่ต้องตาม beauty standard ก็ได้แล้วเขาสามารถมีเวชีวิตในการใช้ชีวิตของเขาไปได้อะผมว่ามันคือคำถามที่ว่าเราต้องมาช่วยกันหาคำตอบนี้มากกว่าว่าแบบ เราจะทำ กันยังไงผมว่ามันคือสิ่งที่เราต้องหาไอความธรรมดาใหม่เนี่ยใหม่อ่ะ มาคุยเรื่องของการเป็น process บ้างนะค ครั รับบ น่าสนใจว่ามันเริ่มต้นจากติดลบอ่ะ ทีนี้มันพัฒนาตัวเองมาได้ยังไงจนแบบวันนี้มันเป็นใน process ที่เป๊ะแล้วอ่ะ ก็อย่างแรกแหละโอกาสที่เขาให้มาใช่ไหมแล้วก็แบบให้เราได้ลองเข้ามาเรียนเข้ามาซ้อมมาเทรนมันทำให้เราต้องใช้เวลาทำซ้ำมันเรื่อยๆเหมือนเบสิกคือเราก็เริ่มเรียนตั้งแต่เบสิกซึ่งสำหรับเรามันณตอนนั้นมันใหม่มาก แต่สำหรับเพื่อนแล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆนะตอนนั้นแหละซึ่งตอนนั้นเราก็เป็นช่วงทำทีสิทธ์ครับเหมือนถ้าเกิดมีวันไหนที่ว่างจากมหาลัยที่แบบคือปี 4มันก็จะเรียนน้อยแหละจะเรียนแค่แบบ3วันหรืออะไรเงี้ยช่วงว่างๆเราก็จะแบบเข้ามาที่ตึกนัดกับเพื่อนอีก2คนเข้ามาแล้วก็แบบมาถ่ายการบ้านกันมาลองซ้อมๆกันก่อนลาดกระบังกับแคมมี่มันก็ ไกลคุณคิดว่าคุณได้เรียนรู้อะไรจากช่วงเวลาตรงนั้น2 ปีใช่ไหมครับที่เทรนนิ่งกันอยู่ตรงนั้น ใช่ถ้าสำหรับผมแล้วมันคือการปล่อยให้ตัวเองได้โฟลว์ไปกับจังหวะชีวิตณตอนนั้นๆคือเราไม่ต้อง
ไม่ต้องไปคาดหวังหรืออะไรกับมันขนาดนั้นก็ได้ ถึงสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงเราก็แค่ทำใจแบบยอมรับมันให้ได้แค่นั้น เราค้นพบตัวเองยังไงว่าเราชื่นชอบการร้องเพลง การเต้น การเป็นศิลปิน ที่จริงก่อนหน้านี้ตั้งแต่เด็กๆเลยผมไม่เคยคิดเลยครับว่าตัวเองจะได้มาเป็นศิลปิน เพราะเมื่อก่อนตอนที่อยู่ประถมผมมีความใฝ่ฝันอย่างเดียวเลยคือ อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ โอ้ เพราะตอนนั้นผมอินกับการเตะบอลมากแบบไปลงอะคาเดมี่แบบเตะบอลแบบทุกอาทิตย์แบบเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมต้องไปเรียนเตะบอลตลอดจนแบบมันจะมีช่วงพลิกผันช่วงมัธยม ที่โรงเรียนมันจะมีชมรมเต้น เริ่มจากการแบบเต้นที่ชมรมที่โรงเรียนก่อนครับ แล้วก็ซ้อมเต้นมาเรื่อยๆแล้วก็มีแบบไปลงคลาสเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฝึกฝนตัวเองมาเรื่อยๆแล้วก็มีแข่งเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จนมาเป็นแบบแดนเซอร์เป็นทีมแดนเซอร์ครับให้กับพี่ๆศิลปินแบบอย่างค่ายแกรมมี่ก็มีครับ แบ็กอัพให้ใครมาบ้างครับศิ มี ลปิน อย่างแบบพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดเลยเหรอ ใช่ครับ โอ้ แล้วก็มีพี่เป๊กผลิตโชคก็มี โอ้ แล้วก็พี่ทาทายัง โอ้ ด้วยครับศิลปินไอดอลแบบเบอร์ใหญ่เหมือนกันครับ เออ ใช่ค เอ รับ อเรามองเห็นหลังของศิลปินเบอร์ใหญ่อย่างพี่เบิร์ดอะ ม เราเคยอยากไปอยู่ในจุดนั้นไหมที่ให้คนมองมาเห็นเรา คือตอนที่ไปเต้นตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ได้อยากเป็นนักร้องเลยครับ รู้สึกว่าแค่ชอบ ชอบการเต้ เต้ น นชอบการเต้นแค่นั้นเลยครับ สเต็ปต่อมาที่มาเป็นเพอร์เซสล่ะ มันมาได้ยังไงจ๊ะ ช่วงเปลี่ยนผ่านเหมือนกันเลยครับ ที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากลองทำอะไรใหม่ๆดู อืม ซึ่งตอนนั้นค่าย Genius ที่อยู่ตอนนี้ครับเขาก็มีเปิดออดิชั่นพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็รู้สึกว่าเขาติดต่อเรามาครับว่าแบบลองมาออดิชั่นดูไหมเห็นแววอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นอีกทางหนึ่งที่แบบเราต่อยอดได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยมาลองดูครับ อืม ซึ่งก็ออดิชั่นผ่านแล้วก็แบบตอนช่วงแรกๆที่เป็นศิลปิน เคยคิดอยู่เหมือนกันเพราะว่าแบบมันใช่แนวเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเคยเต้นมาตลอดเราไม่เคยร้องเพลงเลยครับ เราเริ่มจากศูนย์มากๆเลยครับ การร้องเพลง อืม แล้วก็มีแบบท้อบ้างครับแบบปกติครับที่แบบท้อมาก ซึ่งเราก็ต้องพุชตัวเองแบบเยอะมากๆครับ เวลาที่เราจะต้องมาออดิชั่นมันก็คงไม่ได้ง่าย มันก็คงเป็นอีกสเต็ปหนึ่ง มีอะไรที่เราอยากจะแชร์บ้างในมุมของการได้มาเป็นศิลปินมาเป็นเพอร์เซส ก็เริ่มจากการที่เชื่อใจตัวเองครับ ให้ความเชื่อใจกับตัวเองว่าเราทำได้ แล้วก็แค่ต้องใจเย็นกับมันครับ เพราะเราเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ มันไม่มีการแบบเริ่มจากศูนย์แล้วไปร้อยได้เลยครับ มันต้องแบบค่อยๆศูนย์1 2 3 4ไปเรื่อยๆครับ อย่าไปใจร้อนกับมัน แล้วคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ครับ ผมคิดว่าอันนี้มันเป็นแบบการที่แบบทำร้ายตัวเองมากเลยครับ ที่แบบบอกว่าตัวเองทำไม่ได้แล้วก็ตัดใจจากมัน ผมคิดว่า เรื่องนี้แบบผมเคยเห็นหลายคนที่แบบยอมแพ้แบบไปง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนแบบเชื่อใจในตัวเองครับว่าตัวเองทำได้ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้แน่นอนครับ พูดแบบนี้แสดงว่าตอนที่ออดิชั่นมั่นใจว่าเราจะมีโอกาสได้เป็นเพอร์เซสได้ฟอร์มวง ตอนออดิชั่นเข้าค่ายใช่ไหมครับ ใช่ ไม่ได้คิดอะไรเลยครับ ตอนนั้นแค่รู้สึกว่าอยากลอง ก็รู้ว่ามันเป็นแบบค่ายร้องเพลง แต่เรามีแค่เต้น มีความสุขกับมันนะครับ ซึ่งวันนั้นก็แฮปปี้ครับออกมาแล้วแฮปปี้ไม่ได้รู้สึกเสียดายกับการที่แบบออดิชั่นวันนั้นเลยครับ เป็นคนที่ทัศนคติแบบบวกมากเลยนะ ในขณะที่คนอื่นอาจจะรู้สึกว่าต้องแข่งขันต้องคาดหวังต้องมุ่งมั่นเต็มที่ แต่ปาล์มบอกกับเราว่าทำให้มันมีความสุขทำให้มันเต็มที่ โดยที่ไม่คาดหวัง ซึ่งยากไหมกับการที่เราไม่คาดหวังทั้งที่เรามาอยู่ในสนามที่มันต้องแข่งขันแล้วอะ ที่จริงมันก็มีแอบคาดหวังเลยครับ แต่มันไม่ได้เป็นจุดสูงสุดสำหรับวันนั้นแค่เรารู้สึกว่าเราทำให้เต็มที่ครับ ผมคิดว่าแบบการที่เราทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ สุดท้ายเราจะไม่เสียใจทีหลังแค่นั้นเลยครับ คือเราอะมีภาพโพสต์เกี่ยวกับบอยกรุ๊ปสมัยก่อนแบบแตกต่างกับตอนนี้มากเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเราเล่นวงแล้วเรารู้สึกเท่มากเลยโอ้ยอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเห็นกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งที่เต้น cover เกาหลีอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็มีทางของเขาเนาะแต่เราคงไม่ได้ไปเต้นแบบเขาหรอกรู้สึกว่าไม่เข้ากับเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเรายังมีจิตเรามีลึกๆอันนึงว่าเราอยากจะเป็นนักแสดงอยากลองเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแต่ว่า
ตอนเด็กคุณพ่อไม่ให้ เพราะว่าคุณพ่อให้โฟกัสเรียนก่อนเพราะเมื่อก่อนดื้อจริงจนกระทั่งมีค่ายเพลงก็คือ MBO ที่อยู่แกรมมี่ครับผมแบบทักมาว่าแบบสนใจอยากลองมาแคสดูไหมผมก็นึกว่าเป็นค่ายแสดงผมก็เลยมาแล้วก็พอมาถึงเขาก็ให้เขียนกระดาษแบบเป็นใบประวัติเลยเพราะว่า คุณเขียนว่า ผมเขียนว่าเกชื่อวิกรณ์บุรณพิญโยครับเป้าหมายอยากเป็นนักแสดงที่คนรู้จักครับศิลปินที่ชอบพี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ครับ โทษนะฮะ อันนี้ MBO ไม่ใช่ GDS อันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นเลยแล้วเขาก็ถามแล้วน้องร้องเพลงได้ไหมอะไรเงี้ย เออ ผมบอกร้องไม่ได้เลยครับพี่แบบเมื่อก่อนเพื่อนบอกเสียงผมเหมือนหมาโทษนะครับแบบเสียงผมเหมือนหมาเยี่ยวรถสังกะสีแบบ แล้วก็เขาก็ถามเต้นได้ไหมโอ้โหอักเสบเลยพี่ อักเสบนะ อักเสบก็กลายเป็นว่าเราก็โผล่ติดเข้าไปน่าจะเป็นเพราะว่าคาแรคเตอร์อะไรต่างๆที่แบบว่าเป็นคนเมื่อก่อนเป็นเด็กขี้เล่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็โดนเพื่อนล้ออย่างหนักหน่วงมาก เหรอ ๆจังเป็นไอดอลว่ะจังเป็นไอดอลเฮ้ยโอ้ย นึกออก เป็นนักร้อง ผู้ชายมันต้องแซ ใช่ ว แซวนี่แบบเฮ้ยไหนร้องเพลงให้ฟังดิเจอหน้า เต้นให้ดูดิอะไรเงี้ยผมก็มีความอคติกับคำว่าไอดอลช่วงแรกๆตอนที่เป็นเทรนด์ลองกับตัดสินใจเข้ามาเทรนด์แล้วด้วยนะพี่ มาชอบการเป็นไอดอลตอนไหนค ไอ รับ ดอลด้วยความที่แบบว่ามันจะมีการสอบบ่อยมากเลยพี่ สอบนี้หมายความ สอ ว่า บแบบมันจะมี evaluation ทุกครึ่งเดือนทุกๆเดือนครึ่งเดือนเดือนหนึ่งแล้วก็มีการสอบมีการคัดออกทุก3เดือน เปรียบเทียบให้คนเห็นภาพคือเหมือนรายการ Survival ใช่ๆ ที่ไม่ได้มีการถ่ายทำอ่ะ ใช่ครับใช่ใช่เป็นอารมณ์นั้นเลยพี่ เพราะว่าตอนแรกที่พวกผมถูกเรียกมาคือเหมือนในรายการเลยถ้ามีกล้องคือเอาไปเป็นรายการได้เลยพี่ แล้วก็เป็นครูก็จะมาบอกว่าเราจะมีการเทสนะแล้วก็มีการคัดออกมีกฎเกณฑ์อันนี้นะคุณต้องส่งกันบ้านไม่เกินเท่านี้ส่งวอร์มเสียงทุกเช้าถ้าคุณไม่ส่งคุณจะโดนแบ็คลิสต์หรือโดนใบแดงใบเหลืองต่างๆ แล้วก็มีโทษที่จะตามมาภายหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่งการบ้านของบอยกรุ๊ปส่งอะไรครับ ส่งอันแรกเป็นวอร์มเสียงครับวอร์มเสียง10 นาทีครับ ยังไงฮะ ก็บับเบิ้ลทุกอย่างลามัม10 นาทีแล้วก็ ส่งการบ้านครู ส่งกันบ้านครูแต่มันจะมีจัดแรงค์ด้วยเวลาสอบแรงค์ของเต้นก็จะมีหมาป่ามีเพนกวินมีอะไรนะ อ๋อ ตัวอะไรสักตัวหนึ่งแล้วก็เป็นสล็อตอยู่ต่ำสุดอะไรอย่างเงี้ย ในเพอร์เซสใครเป็นวูฟฮะ ถ้าเป็นตอนเทรนเป็นผมจะอยู่บ่อย นี่ เอ้ยผมตั้งใจจริงกันเลยกล้าพูด ก็ร้องเพลงก็จะมีแบ่งเป็นแบบอยู่บนโลก อยู่บนพระจันทร์อยู่บนดาวอังคารแล้วก็ออกไปพระอาทิตย์อะไรเงี้ยแบบว่าแบบ เอาไปพระอาทิตย์นี่หมายความว่าไงฮะ แบบคือแบบคุณอยู่ไกลมากเลยคุณแบบ beyond ทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยแบบ แสดงว่าอยู่พระอาทิตย์นี่คือแบบ คุณแบบ very good very good คะแนน 90% ขึ้นไปอะไรเงี้ยครับ จังอยู่ที่ไหนครับ ผมอยู่พระอาทิตย์ครับ เหรอ แต่ผมว่าเพราะว่าผมแรปด้วยแหละครูมีแต่ครูร้อง แต่ยังไม่ได้เล่าเลยว่าชอบไอดอลตอนไหน แต่ว่าเรื่องนี้สนุกมากเลย เพราะว่าไม่มีใครรู้ตอนที่เทรนอยู่2 ปี ถ้าไม่นับว่ารางวัลที่ได้คือการได้เพอร์ฟอร์มเป็นเพอร์เซสคุณได้อะไรจากการอยู่ตรงนั้น 2 ปี ได้ระเบียบวินัยที่เพิ่มขึ้นครับ อืม แล้วก็ได้วิธีคิดเยอะมากๆเกี่ยวกับการเป็นศิลปิน หรือว่ามุมมองของการเป็นศิลปินที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ยังไงครับ เช่น การ treat คนหรือว่าด้านมุมมองเรื่องหลังของการเป็นศิลปินคืออะไรเนี่ยเราก็รู้ว่าแบบการเป็นศิลปินมันมีอะไรมากกว่าการแค่ออกมาร้องเพลงเป็นฟรอนต์แมนหรือว่าการมาเอนเตอร์เทนคน เรารู้เลยว่าการเป็นศิลปินแล้วเขาต้องโหความรับผิดชอบอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งแบบเบื้องหน้าเองเบื้องหลังต่าง ๆ แบบวิธีคิดที่ทำยังไงเขาถึงจะแบบสามารถเป็นคนที่มี mindset ที่ดี แล้วสามารถส่งต่อ mindset ที่ดีไปหาแฟนเพลงเขาได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย นี่หรือเปล่าเลยทำให้จังเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อศิลปินไอดอล ใช่มาก ๆ เลย เพราะว่าพอเรารู้แล้วว่าไอดอลมันไม่ใช่แบบที่เราคิด มันเป็นอะไรมากกว่านั้นแล้วการพอผมได้ลองเป็นผู้สื่อสารเป็นผู้ส่งสารจริงๆไอสิ่งนี้มัน appreciate ผมมากจนทำให้ผมแบบเอาจริงที่ทำให้มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะแฟนเพลงกับการมีอยู่ของ Perses เลย ขยายความให้ฟังหน่อยการมีอยู่ของ p e r s e s มันมีความหมายกับจังยังไงฮะ การที่เราเป็น Perses เหมือนขึ้น roller coaster ครับพี่ ยังไงครับ แบบมันมีจุดที่กลัวที่สุด แล้วก็มีจุดที่รู้สึกดีที่สุดอยู่ในรางเดียวกันเลยครับมันคือ จุดที่กลัวที่สุดคือ จุดที่กลัวที่สุดคือกลัวว่าไอ้5 คนนี้มันจะไปกันรอดไหมวะเนี่ย เพราะตอนที่จับมารวมกันเนี่ยโอเครู้จักกันอยู่แล้ว ผู้บริหารครับผมเขาเอาแผนมาเปิดให้จังดูว่านี่จังนะนี่นะจังเขาจะมีแผนชื่อ Perses
ถ้าจังเป็นหนึ่งในสมาชิกแล้วอ่ะจังอยากมีใครอยู่ในนั้นบ้าง แทรกนิดนึงหมายความว่าพี่ผู้บริหารของ GNS เนี่ยขอความเห็นเรา เพราะว่ามองเห็นแล้วว่าจังเนี่ยจะเป็นหนึ่งใน process แหละ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ พี่สามารถพูดได้แบบนั้น ได้ ใช่ไหม ได้ ค ครั รับบ ได้ครับ ว่าโอเคจังน่าจะเป็น เขินปากตัวเอง แล้วก็คะแนนคุณ A ขนาดนั้นไงคุณไปถึงพระอาทิตย์แล้วอ่ะ ครับผม ตอนเป็น process เริ่มต้นเมื่อกี้บอกว่ากลัว ครับผม กลัวว่าจะไปรอดไหม กลัวใช่ครับผม แล้วก็ด้วยความที่เรารู้เลยว่าแต่ละคนสกิลมันต่างกันมาก อืม เพราะอย่างน้องปักกี้เขามีเบสิกมาเรื่องร้องดีมาก อืม เต้นดีมากอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่บางคนแบบอย่างเนเนี่ยเนผมแบบเสียวกับเขามากเลย ตั้งแต่ตอนเห็นเขาเทรนแล้วก็แบบผ่านมาด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย เป็นหนึ่งในคนที่ทุ่มเทแล้วพี่ทีมงานทุกคนบอกว่าเนคืออินสปิเรชันของทุกคนทีมงานทุกคนว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แบบไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้จริง ๆอะไรเงี้ยครับ แล้วโรลเลอร์โคสเตอร์ที่ลงไปคือความกลัว ขึ้นไปสุดหลักคือความรู้สึกอะไร ตอนที่ขึ้นไปสูงสุดคือตอนที่เดบิวต์สเตจครับผม ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากแบบจะร้องไห้แบบมันตื้นตันแล้วก็เรามองกลับมาเห็นภาพน้องๆทั้ง4คนที่ผ่านอะไรด้วยกันมาทั้ง2ปีกับอีก6เดือนแล้วก็ภาพที่เราเคยกลัวมันหายไปหมดเลย แล้วก็กลายเป็นว่านี่คืออนาคตของเราที่จะเกิดขึ้น และนี่คือครอบครัวใหม่ของเราอะไรอย่างเงี้ย อืม นี่คือโมเมนต์ที่แบบรู้สึกว่ามีความสุขมากๆในการเป็นเพอร์เซสนี่ ผมไม่แปลกใจเลยนะครับที่คุณเป็นพี่ใหญ่และเป็นผู้นำทีมของวงนี้ ไว้ตายแล้วผมครับ การเป็นลีดเดอร์มันเหมือนต้องบริหารความพอใจของแต่ละคนในทีม ด้วยครับ ถูกต้องไหม นั่นคือจุดที่ยากมากแบบ นั่นน่ะสิ เพราะว่ามี อะไรที่อยากจะแชร์เรื่องนี้ไหม อย่างที่บอกผม5คนครับพี่ ไม่เหมือนกันเลยเมื่อกี้สัมภาษณ์มาหมดแล้ว ต่างกันแบบมันเหมือนอีโคซิสเต็มครับ5คนเนี้ยคือมันต่างกันแต่ว่ามันต้องอยู่ด้วยกันมันถึงจะเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์ แล้วแต่ละคนบางคนเป็นหินบางคนเป็นไฟบางคนเป็นน้ำแบบ วิธีการรับมือก็จะต่างกัน คุณคิดว่าอะไรที่พาให้คุณมาเป็น Perses ในวันนี้ แฟนคลับครับ อ๋อยังไงครับ ผมเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองเลย ถึงแม้ว่าตอนเป็นเทรนนิ่งหรือว่ากำลังจะเป็นเพอร์เซสก็ตาม ผมไม่มีความมั่นใจในการเป็นจังเพอร์เซสอะไรก็ตามเลย แต่ว่าคนที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเป็นตัวเองจริงๆ แล้วก็หาไอดีนิตี้ของตัวเองได้เจอคือแฟนคลับทุกคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนผลงานพวกผมแล้วก็จริงๆแฟนคลับก็อินสไปร์ผมเหมือนกันในการที่ผมกล้าออกมาเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ น่าจะเป็นตัวเองกับ mindset ที่ว่าถ้าเดบิวต์ไม่อยากยืนอยู่บนเวทีคนเดียว ความรัก อืม เพราะผมต้องการความรัก แล้วผมก็ต้องการให้ความรัก ผมว่ามันทำให้ผมมาถึงจุดนี้ แรงซัพพอร์ตจากที่บ้านแบบเป็นก้อนใหญ่ๆเลยครับลองลงมาก็ตัวเองครับ เชื่อใจตัวเองที่ในการใช้ชีวิต ให้เต็มที่แบบในช่วงเวลาต่างๆครับของชีวิตตัวเองครับ การไม่ตีกรอบให้ตัวเอง แล้วก็ปล่อยโฟลว์ไปกับชีวิต แล้วก็การรับโอกาสการได้โอกาสที่เข้ามา คำถามข้อที่ 2 ครับ เรื่องอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณจะไม่ต้องฝืนเลย ที่จะคุยหรือว่าจะเล่าให้กับเพื่อนๆสมาชิกในวงฟังห ไม่มี ไม่มีเลย ผมเล่าทุกอย่างให้กับเพื่อนในวงฟัง ทุกอย่างลงรายละเอียดแบบลงลึก ผมเล่าได้หมดทุกอย่าง ผมไม่มีความลับ อืม ทุกเรื่องเลยครับ จริง ๆ เรื่องคุณแม่ผมอย่างเงี้ยตอนแรกผมไม่กล้าเล่าให้ฟังเหมือนตอนนั้นผมเล่นโทรศัพท์อยู่มั้งแล้วก็รู้ข่าวอะไรเงี้ยแล้วผมก็ร้องไห้ตรงนั้นพอดีแล้วพี่เนยนั่งอยู่ข้างๆพี่เนยก็แบบเป็นอะไร พี่สังก็แบบเดินมาพอดีก็เลยบอกว่าแม่ไม่สบายแม่แบบเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยผมก็แบบพี่สังบอกว่าเป็นไม่เป็นไรมันเป็นได้ก็หายได้อะไรเงี้ยแบบไม่ต้องคิดมากแม่น่าจะไม่ได้อยากให้คิดมากอะไรเงี้ย ที่จริงคุยได้ทุกเรื่องเลยครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยเปิดประเด็นก่อน หนังสือผม หนัง สามารถ กับหนังสือ เล่าได้โดยที่แบบกับใครก็ได้อะใครที่พร้อมจะฟังผมก็พร้อมจะเล่าให้ได้อะ จริงๆก็เล่าหมดเลยนะ อ๋อ เรื่องที่บ้านครับผม เรื่องนี้ไม่ต้องฝืนใจเลยเล่าให้ฟังได้เลย อ๋อหมายถึงว่าไม่ต้องฝืนใจคือยินดีจะเล่าให้ตาม ยิน ส ดี บาย จะเล่าให้ฟัง อ๋อเรื่องงาน คุยกันเรื่องงานได้ทุกเรื่อง ได้ทุกเรื่อง ไม่ต้อง เลย ฝืน ใช่ครับอุ้ยคนอื่นตอบอะไรกันบ้าง ไม่บอก แต่เมื่อกี้หลุดออกมาว่าเรื่องที่บ้านหมายความว่า ถ้าเป็นเรื่องที่บ้านจะไม่เล่าให้เพื่อนๆฟัง ถ้าเป็นเรื่องที่บ้านถ้าดีฟมากๆจะไม่ค่อยเล่าให้ใครฟัง อืม ใช่ เช่น อย่างเช่น
อย่างเช่น แค่ เรื่อง แค่เปิดหัวมาก็ได้ เรื่องคุณพ่อปมตัวเองตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นมีเมื่อก่อนเป็นเด็กมีปมเกี่ยวกับที่บ้านครับผมเรื่องแบบเรื่องความไม่มั่นใจแล้วได้ครับจริงๆตอนนี้ก็โอเค มันผ่านมาแล้ว ใช่ครับตั้งแต่เด็กมาผมเป็นเด็กกิจกรรมมากๆคุณพ่อก็พาเล่นกิจกรรมทุกอย่างจนกระทั่งไม่เรียนไม่เอาอะไรทั้งสิ้นกิจกรรมล้วนๆจนกระทั่งพ่อเริ่มเครียดแล้วก็กลายเป็นว่าเรากลายเป็นเด็กดื้อในสายตาคุณพ่อเราก็จะมีความน้อยใจคุณพ่อในตอนเด็กๆว่าแบบทำไมเราถึงไม่ได้ความรักแบบเหมือนบ้านอื่นเขาบ้างแบบพ่อก็จะไม่ค่อยไว้ใจเราด้วย เพราะว่าเราเป็นเด็กขี้โกหกเมื่อก่อนเราก็จะเหมือนคนเป็นแพนิคตลอดเวลาพี่แบบอารมณ์แบบว่าเอ้ยเรื่องนี้พูดจริงนะเขาจะเชื่อไหมเนี่ยเรื่องนี้เราเคยโกหกเขาไว้นานแล้วเราพูดตอนนี้มันจะเหมือนเดิมกับที่เคยเล่าไว้ไหมกลายเป็นแบบที่บ้านไม่ใช่เซฟโซนของเราในตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ คำถามข้อที่ 3คุณคิดว่าคนเราเนี่ยควรจะใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อเดินทางไปสู่คำว่าความสำเร็จ ผมว่ามันกำหนดแทบจะไม่ได้เลยครับ เพราะว่า เรื่องความสำเร็จ เพราะว่าความสำเร็จมันไม่ตายตัวเลยครับ มันเหมือนแบบว่าต่อให้คุณจะสำเร็จแล้วอะแล้วความสำเร็จนั้นมันจะอยู่กับคุณไปตลอดหรือเปล่า ระยะเวลาอาจจะแบบบอกไม่ได้ขนาดนั้นอาจจะอยู่ที่ว่าเราทำเต็มที่กับสิ่งนั้นแล้วหรือยังมากกว่า ผมว่ามันไม่ได้จำกัดเวลาหรือว่าเราไม่รู้เลยว่าชีวิตเราจะสำเร็จเมื่อไหร่ศิลปินบางคนก็ยังคิดว่าตัวเองยังไม่ประสบความสำเร็จด้วยซ้ำทั้งที่คนอื่นมองแล้วว่าเราประสบความสำเร็จแล้วไม่มีอ่ะเวลามันไม่มี เวลาผมคิดว่าแต่ละคนเวลาไม่เท่ากันนะครับเราต้องถามตัวเองก่อนว่าแบบความสำเร็จเราคืออะไร ระหว่างทางที่เราจะไปถึงความสำเร็จนั้นแล้วมันต้องผ่านอะไรบ้างหรือว่าแบบเจออุปสรรคอะไรบ้างเลยผมคิดว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่ ไม่มีที่สิ้นสุดผมว่าอยู่ที่ว่าสำเร็จแบบไหนอะความสำเร็จผมมันอาจจะไม่ได้มีภาพชัดเจนขนาดนั้นความสำเร็จของผมสุดท้ายมันคืออาจจะเป็นการเราพอใจกับชีวิตณวินาทีสุดท้ายของชีวิตก็ได้มันคือความสำเร็จและเราสามารถแบบตายได้อย่างไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใจหรือเรื่องเสียดายอะไรอะเวลาไม่ใช่ตัวกำหนดระยะทางความสำเร็จแต่มันคือความพอใจที่มีกับตัวเองกับสิ่งที่ทำมากกว่าว่าเราพอใจกับตัวเองกับสิ่งที่ทำหรือยังไม่จำเป็นต้องใช้เวลาก็ได้บางคนสำเร็จ60 80มีให้เห็นมากมายเลยแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าระหว่างทางเขาแบบเขาผ่านอะไรมาบ้างสิ่งที่ทำให้เขาสำเร็จได้คืออะไรแล้วก็สิ่งที่เขาเรียนรู้หรือว่าอะไรต่างๆที่ผ่านมามันส่งผลต่อความพอใจเขาขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ คำถามข้อที่ 4นะครับถามว่าคุณดีลยังไงกับเวลาที่คุณผิดหวัง ผมเป็นคนดีลกับความรู้สึกผิดหวังยากมากเป็นคนผิดหวังกับตัวเองซ้ำๆต้องมีใครพูดอะไรสักอย่างเตือนสติผมสักคนไม่งั้นผมอ่ะจะใช้เวลานานมากในการฮีลตัวเองกลับมาเพื่อนคนที่เรารักผมจะฟังเขามากผมเป็นคนไม่ค่อยฟังตัวเองอ่ะผมไม่รู้เป็นอะไรผมว่าผมยังรักตัวเองไม่มากพอนะณวันนี้นะอยู่ที่ว่าเราคาดหวังกับสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหนผมรู้สึกว่าคนเรามันไม่ได้มีจุดโฟกัสอันเดียวถ้าสมมติเราผิดหวังกับจุดเนี้ยให้ไปโฟกัสกับจุดอื่นก่อนแล้วก็ถ้าอยากเริ่มต้นใหม่มันก็ยังเป็นจุดนั้นที่ยังอยู่ในตัวเราอยู่ก็ค่อยมาเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นข้อโชคดีของผมด้วยที่ทิ้งความทุกข์ได้ไวมากครับยังไงเคลียร์แบบปล่อยไปมันก็หายเองใช่ ครับผมแค่รู้สึกว่า เลยอ่ะ แค่รู้สึกว่าแบบก็ไม่เป็นไรรู้สึกว่าเก็บไว้มันก็เป็นความทุกข์ให้กับตัวเองเท่านั้นเพราะว่าพรุ่งนี้เริ่มวันใหม่มันก็เริ่มใหม่แล้วครับใช่ถ้ามันเป็นอะไรที่เราควบคุมมันไม่ได้ขนาดนั้นเราก็จะไปทำอย่างอื่นพยายามไม่คิดถึงมันขนาดนั้นเปลี่ยนเรื่องให้สมองไปคิดเรื่องอื่นแทนเปลี่ยนโฟกัสผมแบบยังไม่เคยผิดหวังแบบสุดๆผมจะเป็นคนที่เมื่อสมัยก่อนจะเป็นคนที่แยกระหว่าง logical กับ emotional ได้เก่งมากเป็นคนค่อนข้าง logical มากเมื่อก่อนแบบผมแบบคิดอะไรทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลประมาณนึงเป็นคนมีตรรกะเราผิดหวังแล้วโอเคอันนี้คือ part emotional เราแล้วเราผิดหวังเพราะอะไรแล้วสาเหตุที่เราผิดหวังคืออะไรเราแก้อะไรได้บ้างเรา improve อะไรต่อได้บ้างแล้วเราทำยังไงถึงจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วเราก็จำความรู้สึกที่เรารู้สึกผิดหวังให้ได้ดีที่สุดเพื่อมันจะได้ไม่ผิดหวังอีกในอนาคตเลยครับคำถามข้อที่ 5ครับถ้าวันนี้โลกนี้ไม่มี Perseus ก็คงไม่มีผมในเวอร์ชันนี้ที่ผมชอบขนาดนี้โลกนี้ต้องมี Perseus ไม่มีไม่ได้ครับครับผมอาจจะยังอยู่ขอนแก่นอยู่ก็ได้
อาจจะยังเต้น cover dance อยู่ เต้นอยู่เหมือนเดิมครับ เป็นแดนเซอร์เหมือนเดิม แล้วก็อย่างช่วงนี้ผมจะเรียนแบบการแสดงละครเวทีครับ โอ้ ถ้าช่วงนี้ไม่ได้เป็นเพอร์เซก็คงแบบไปเล่นละครเวทีครับ อืม แล้วก็คงอยู่กับที่บ้านให้มากขึ้นแน่นอนครับ อาจจะเป็นโมเดลอยู่ แล้วก็อาจจะมีห้องของตัวเองที่มีที่เลี้ยงแมวได้สักตัวหนึ่ง นั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้อง ถ้าวันที่ไม่มีงานก็นั่งอ่านหนังสือเล่นกับแมว ถ้าไม่ใช่เพอร์เซสอยู่บนโลกนี้ก็จะมีอีกวงหลายๆวงที่เก่งมากๆเก่งกว่าพวกผมออกมาอีกเรื่อยๆที่จะมาพัฒนาวงการเพลงหรือว่ามาช่วยกันสนับสนุนทีป๊อปให้มันแบบไปเวอร์ไวสักทีอะไรเงี้ยเพอร์เซสก็ไม่มีก็น่าเสียใจแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับโลกนี้เพราะว่ามีคนเก่งๆอีกมากมายที่เก่งกว่าเพอร์เซสที่พร้อมจะออกมา represent ความเป็นทีป๊อป ยอดเยี่ยมมาก มาถึงช่วงของการเปิดสมุด Lesson Book สมุดอารมณ์ ที่เราจะมาเรียนรู้บทเรียนชีวิตผ่านช่วงอารมณ์ต่างๆ ของ5หนุ่ม Perses กันนะครับ อารมณ์เหงา เหตุการณ์ไหนที่ทำให้เรารู้สึกเหงาที่สุดในชีวิต เหงาที่สุดในชีวิต น่าจะเป็นตอนมหาลัยครับ ตอนที่เรา lost มากๆ เราไม่มั่นใจในการเป็นตัวเอง เราไม่รู้สึกว่าเซฟโซนคือที่บ้าน เราไม่รู้สึกว่าเพื่อนคือเซฟโซนเราเหมือนอยู่กลางสองแยกว่าเรากำลังจะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายดี ซึ่งแบบทางนึงมันแย่มากเลยอีกทางนึงมันดีแบบดีมากๆเลยเรารู้สึกโมเมนต์นั้นเป็นรู้สึกที่เหงามากแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่คนเดียวในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้น เกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกคุณตอนนั้นอะ เหมือนเราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรต่อกับชีวิตตัวเองเลยมันเป็นช่วงปี 3 ครับ เราโดนเดาจากคุณพ่อ อืม จากที่บ้านไม่ใช่จากคุณพ่อจากที่บ้านว่าเราแบบลองลู่นอกทางหรือเปล่า เพื่อนก็มีแต่ว่ารู้สึกว่าแบบสุดท้ายแล้วตอนกลับมานั่งอยู่ที่คอนโดคนเดียวก็รู้สึกว่าแบบโลกนี้มันมีแค่เรากับแบบกับพื้นตรงคอนโด อย่าฝืนครับผม มันพ่อแม่ถังอบอุ่นมากๆเลยทำไมจังถึงคิดแบบนั้นนะ ผมว่ามันเป็นที่ผมเองแหละเพราะว่าอารมณ์แบบโทษแต่สภาพแวดล้อมไม่โทษตัวเองเลยอะพี่แล้วก็ คือผมว่าทุกคนน่ะมันแยกไม่ออกแหละตอนนั้นคือแล้วมันเบลอไปหมดมันแบบ ผมเป็นคนที่มองแคบมากเลยช่วงนั้นแบบว่าเราไม่ได้นึกถึงอนาคตเลยเราแบบใช้ชีวิตไปวันๆจนกระทั่งมาถึงจุดที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องการอะไรในชีวิตกันแน่เนี่ยเราแบบ เราเกิดมาทำไมเราแบบเราทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบโดนเดาจากคนนู้นคนนี้โดนแบบพูดกดดันอะไรต่างๆ แล้วก็กลายเป็นว่าเราแบบเราไม่เจอคำว่าคุณค่าของชีวิตเลย ก็เลยรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็เหงา แต่ดีมากเลยที่คุยเรื่องนี้แล้วเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เพราะว่าเราสามารถแคร็กกับเหตุการณ์นั้น กลับมาเป็นบทเรียนให้กับเพื่อนๆอีกแล้ว ในฐานะที่เราเป็นไอดอลแล้วเราผ่านโมเมนต์ตรงนั้นขึ้นมา เราไม่มีทางรู้เลยคนที่เราเห็นว่าเขายิ้มอยู่วันนี้กลับไปบ้านเขาอาจจะเศร้าแล้วเขาอาจจะคิดเหมือนจังว่าตอนนั้นว่าเขาไม่มีค่าอะไรกับโลกใบนี้เลย วันนี้เราจะส่งต่อกำลังใจยังไงให้กับคนเหล่านั้นในฐานะคุณผ่านมันมาแล้วอะ ก็อย่างโง่เขลาเหมือนผม แต่ว่าถ้าคุณรู้สึก lost กับตัวเองหรือว่า ไม่มั่นใจว่าชีวิตตัวเองมีความหมายดีพอ กับคนรอบตัวอะไรก็ตามเนี่ย เดินไปถามเขาตรงๆ แล้วคุณจะรู้ว่าแบบยังมีคนที่แบบว่า support ยังมีคนที่คอยแบบ อยากเห็นคุณเติบโตขึ้นไปอีก เพราะว่าอย่าคิดว่าอย่าไปคิดว่าไอ้ที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่ากับชีวิตมันคือปลายทางแล้วอะมันยังมีทางแยกอีกเยอะเลยที่แบบว่าเพราะคนส่วนใหญ่ที่เป็นแบบผมอะรู้สึกว่าจะรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมายแล้วเลยก็อย่าให้คำว่าไม่มีความหมายมันเป็นปลายทางของชีวิตหลังจากนั้นควรจะมองย้อนกลับมาตัวเองแล้วก็เหมือนผมว่าแบบเราไม่น่าโง่แบบนั้นเลย ขอบคุณมากครับที่แชร์โมเมนต์นี้ ครับผม พอจะเข้าใจได้ว่าจังเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ถูกคาดหวังจากคนรอบข้าง จนเราไม่รู้ว่าเราจะทำสิ่งที่เขาหวัง
ได้สำเร็จไหม ใช่ครับ แต่คุณก็เก่งมากที่คุณผ่านมาได้ ครับ แล้ววันนี้ก็มาถ่ายทอดบทเรียนที่ เฮ้ยเราก็จะได้ ฝากเพลงอย่าฝืนด้วยนะครับผม ครับผม คุณผู้ชมครับ อย่าฝืนนะครับสามารถไปดูได้ที่ YouTube GDS_Official นะครับ เราพยายามจะแบบไม่ดึงแต่ว่าเข้าใจความรู้สึกของคุณเลยอ่ะก็กำลังสงสัยอยู่ว่าแบบลีดเดอร์คนนี้เขามีความไม่มั่นใจอะไรวะในเมื่อค่ายก็เลือกเขามาด้วยคะแนนอันดับหนึ่งผมเข้าใจละว่าคุณเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเพราะคุณถูกคาดหวังจากคนที่คุณรักโอเคส่งพลังให้ ขอบคุณครับ เก่งมากน้อง ขอบคุณครับพี่ โหผ่านมาได้ โกรธโมโหเล่าให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์ที่โกรธโมโหมากอะไรเงี้ยพอจะเล่าได้ไหม ส่วนใหญ่จะโกรธมากกว่าโมโห เพราะว่าเราแบบโมโหปุ๊บเราจะร้องไห้แล้ว อะไรที่ทำให้ปักกี้รู้สึกโกรธได้ง่ายที่สุด ผมโกรธการโดนหลอกอะครับ โอเค เพราะว่า เคยทำให้ผมแบบมีปมเหมือนกันแบบว่าผมไม่ค่อยกล้าสัญญากับใครมันเคยมีคนมาสัญญากับผมแล้วเขาทำไม่ได้แล้วผมแบบโกรธมาก แล้วก็เสียใจมาก แล้วผมก็เหมือนแบบเลยเคยพูดกับตัวเองไปครั้งหนึ่งว่า ถ้าทำอะไรไม่ได้อย่าไปสัญญากับใครไว้อีกนะอะไรเงี้ย เหนื่อยท้อครับ ไม่เคยท้อเลย ท้อทุกวันเลยครับ ทุกวันนี้เนี่ยแหละครับผมก็เหนื่อยและท้ออยู่ตลอด โอ้ยจริงดิ พี่พวกผมทำงานกันหนักมากไม่มีวันหยุดเลยนะพี่ แต่เราก็มีสิ่งยึดเหนี่ยวไง คือ แฟนคลับเขาให้กำลังใจทุกวันเลยนะครับแท็กสตอรี่มาเหนื่อยไหมวันนี้สู้ๆนะเหนื่อยไปด้วยกันเขาเหนื่อยไปกับเราจริงๆเขามาหาเราที่งานมารอเราร้อนๆแดดเปรี้ยงๆคือคุณทำให้เรามีความสุขได้ง่ายๆในการแท็กสตอรี่มาแล้วแบบเพียงแค่ข้อความนั้นอะไรเงี้ยแต่มันมาจากความรักไงเราอ่านแล้วเรารู้สึกเลยว่าเพียวเลิฟจริงๆกับเราอะไรเงี้ยแบบว้าวอ่ะแต่อารมณ์เหนื่อยและท้อมันมีในมนุษย์ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าเราก็มีบ้างที่เหนื่อยและท้อแต่ว่าเรามีคุณอยู่เราไม่กลัวเราไปต่อได้โกรธโมโหเรื่องที่ทำให้โกรธและโมโหมากที่สุดในชีวิตเนี่ยที่พอจะนึกได้ มันไม่เป็นไปตามแผนมั้งคือจริงๆเรา คุยกันแล้วไม่เป็นไปตามแผน ไม่ได้เป็นคนแบบต้องแพลนเป๊ะขนาดนั้นแต่แค่เราต้องการวางแผนชีวิตตัวเองได้ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยพออะไรที่มันมีอะไรเข้ามาแทรกแล้วทำให้แผนที่เราวางไว้การจัดตารางงานของตัวเองมันพังลงเราก็จะแบบเซ็งกับมันมากๆ ความรู้สึกหลงของปาล์มที่เกิดขึ้นพี่ว่าน่าจะหลงลืม อันนี้ลืมแล้ว พูดในมุมของหลงรักแล้วกันครับ อาจจะแบบ ได้โอเค อยากแบบในมุมแบบช่วงวัย Poppy Love อะไรเงี้ยครับช่วงตอนที่เรียนอยู่อะไรเงี้ยครับอันนี้ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย อยากฟังเลยอยาก เล่า ที่นี่ที่แรกก็ ครับผมหลงรัก ใช่ครับเริ่มจากการที่หลงรักเพื่อนตัวเองนี่แหละครับในช่วงวัยเรียนตอนแรกเราไม่ได้เริ่มจากการที่เราชอบเขาเลยครับแต่ด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันบ่อยๆเล่นด้วยกันบ่อยๆหรือว่าแบบไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอปิดเทอมไปเรารู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรครับแบบคิดถึงเหรอครับคิดถึงช่วงเวลาที่แบบเราไปโรงเรียนเคยสงสัยกับตัวเองเหมือนกันครับว่าอันนี้เราชอบเขาจริงๆหรือว่าแบบแค่เราผูกพันกับเขาเฉยๆแบบก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่กล้าที่บอกเขาไปตรงๆว่าเราชอบเขาหรือว่าเรารู้สึกดีกับเขาอะไรอย่างนี้ครับตัดใจดีกว่าอะไรอย่างนี้ครับเพื่อนก็คือเพื่อนเนาะอะไรอย่างนี้จนเปิดเทอมอะไรอย่างนี้ครับเปิดเทอมก็ต้องกลับไปเจอกันใหม่ ซึ่งตอนแรกๆเราก็พยายามเลี่ยงไม่เจอหรือว่าแบบนี่มันเหมือนแบบซีรีส์MTV มากเลยอะเธออย่าเข้ามาหาเรานะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยเหรอจนมาเรื่อยๆเรารู้สึกว่าแบบนี่มันไม่ใช่เราเลยวะแบบเรารู้สึกอึดอัดกับตัวเองมากเลยในการที่แบบเราต้องเป็นทำอย่างนี้อยู่ครับเนี่ยพี่รอลุ้นอยู่ว่า บอกไหมยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราชอบเขามากขึ้นมากกว่าครับพอเรายิ่งตอกย้ำตัวเองว่าแบบ
ทำไมเรารู้สึกอย่างนี้วะเพราะว่าเราสงสัยเรา ยิ่ง คชอบ พยายามอยากจะหนี ยิ่ง ใช่ อยากจะ ครับ ห่าง ยิ่งอยากจะไม่เจอเขาไม่อยากจะคุยกับเขาเนี่ย ยิ่งคิดถึง ยิ่ง เขามากขึ้นอะแบบจะมีวันหนึ่ง เอาหมุนอยู่ดูแบบป๊อปปี้เลิฟ จะมีวันหนึ่งเราก็เลยแบบ ไปบอกเขาตรงๆว่าแบบ เราชอบเธอนะอะไรอย่างงี้ซึ่ง ผลที่ได้กลับมาคือ เขาบอกเหมือนกันเขาว่า เขาก็ชอบเราเหมือนกันอะไรอย่างงี้ซึ่งก็แบบ เขินจังเลย แต่สุดท้ายก็แบบเลิกกันอยู่ดีครับ อ้าว สุดท้ายแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันต่อได้นะอะไรอย่างงี้ครับ โอ้อันนี้ตั้งแต่มต้นเลยป่ะค ม รับเนี่ย ต้นเลยครับมต้น นั่นเนาะ ใช่ครับ ป๊อปปี้เลิฟ ใช่ครับ รักใส่สาย ใช่ครับ หัวใจน้องปาล์มน่ารัก เขินจังเลย เป็นคำที่พวกผมพูดกันบ่อยมากว่าแบบขอบคุณแฟนๆแบบพีเซสของพวกเราทุกคนมากๆที่เขาซัพพอร์ตเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยดีใจแล้วก็ appreciate ทุกครั้งเลยครับที่ได้เจอกันที่แบบทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงแล้วยังเห็นพวกเขาเหล่านั้นคอยซัพพอร์ตเราอยู่อะไรเงี้ยครับขอบคุณมากๆที่แบบว่าเป็นเหมือนแบบที่พึ่งให้ Perses ตลอดเพราะว่าถ้าไม่มี Perses ผมว่าPerses ก็คงไม่สามารถมีวันนี้ได้เลยจริงๆ ฉะนั้นแล้วถ้าอยากให้ Perses มีวันหน้าต่อไปก็ไปฟังเพลงของพวกเราเยอะๆนะครับ ผมก็จะบอกเขาตลอดบอกแฟนๆตลอดว่าผมรักเขานะเขาเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญมากเลยครับที่ทำให้ผมได้ใช้ชีวิตในการเป็นปาล์มเพอร์เซสถึงทุกวันนี้ครับแล้วรู้สึกว่ามันมีช่วงเวลาท้อเยอะมากหรือว่าแบบช่วงเวลาที่แบบเหนื่อยเยอะมากในบางมุมอะครับแต่พอเรามองกลับมาในมุมที่แบบมีคนซัพพอร์ตเราอยู่นะมีคนเหมือนที่บ้านเลยครับที่แบบเขามีคนที่แบบคอยอยู่ข้างหลังเราอะครับแล้วเขาคอยที่จะผลักดันเราหรือว่าแบบคอยจะรับเราเมื่อเวลาที่เราล้มอยู่ตลอดเวลาครับผมก็เลยรู้สึกว่าสบายใจในการเป็นปาล์มเพอร์เซสจนถึงทุกวันนี้ครับ เราอยากเห็นรอยยิ้มเขาแบบว่า ไม่ใช่เฉพาะวันที่มาเจอกับเราอะแต่ว่าในทุกๆวันของเขาอาจจะมีเราเข้าไปเป็นส่วนเล็กๆในชีวิตเขาที่ทำให้แบบเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาแบบเอนจอยกับชีวิตได้มากขึ้นสักนิดนึงอะไรเงี้ยผมว่าแค่นั้นก็แฮปปี้แล้วแบบสำหรับการเป็นศิลปินกับการเป็นเพอร์เซสของผม คำแรกที่อยากจะบอกเลยคือว่าเหนื่อยไหม ถามเขากลับไปเหมือนกัน ใช่ว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยบ้างหรือเปล่า ฝืนบ้างไหมอะไรเงี้ยรู้นะว่าเหนื่อย เห็นเหงื่อออกนะอะไรเงี้ยเห็นนะว่าตะโกนสุดเสียงเลยอ่ะเจ็บคอหรือเปล่า หรือว่าบางทีอ่ะคุณอยากพักไหม ไม่ต้องมาหาเราทุกวันก็ได้นะอะไรเงี้ยพักบ้างไม่รู้ว่าเขาชอบส่งใบรับแพทย์มาให้ผมอ่ะ ไม่ใช่ใบรับแพทย์ใบรับรองแพทย์ เอาวันนี้ ข้อ ขา อั ด กเสบ วันนี้ แล้วอะ ขาดงานนะคะ ข้ออักเสบ น่ารัก ส่งใบ จั ลางานมาให้ เออ ว่าเราไปหาเธอนะเราลางานให้แล้วอ่ะ เธอเดี๋ยวเธอไม่ได้โบนัสรายปีเราไม่รู้นะอะไรเงี้ย ในวันที่เราถามเขาว่าเหนื่อยไหม เขาก็คงถามเรากลับมาเหมือนกันว่าเป็นเพอร์เซนต์เนี่ยเหนื่อยไหม แล้วเขาก็คงจะอยากส่งความรู้สึกดีๆแบบนี้ให้คุณเหมือนกันแหละนะครับ ก็จริงครับ เนาะ ผมว่าก็ต่างคนต่างเป็นห่วงแหละก็อยากให้พัก อืม มันก็ทางพักไม่ได้ครับ ก็ถึงพีเซสทุกคนครับผมแล้วก็ถึงครอบครัวคนรอบตัว ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าหาทางรักตัวเองเยอะๆครับผมอย่าไปกลัวที่จะลองผิดลองถูกอะไรก็ตามครับผมก็ลองไปเลยครับอนาคตค่อยว่ากันแบบลองทำไปเลยถ้ามันไม่ไปเบียดใครหรือว่า ไปทำให้ใครรู้สึกแย่ก็ลอง explore กับตัวเอง หาความหมายให้ชีวิตกับตัวเองได้ แล้วก็อาจจะยังไม่ต้องหาเจอเลย แต่ว่าแบบค่อยๆหาไปครับ take your time แบบสบายมากๆ แล้วก็รักตัวเองครับ รักตัวเองให้มากๆครับ ขอบคุณครับจัง อยากเห็นหน้า Perses เยอะๆในประเทศไทยอะครับอยากแบบอย่างน้อยแบบ at least ต้องมีแบบหน้าพวกเราอยู่แบบขับรถผ่านถนนเงี้ยมีโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากมีคอนเสิร์ตเอาจริงๆตอนนี้ผมเล็งในไทยก่อนเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเราก็วงทีป๊อปเนาะฉะนั้นแล้วก็เอาในไทยก่อนแต่ว่าที่อื่นคือได้ถ้าได้ที่อื่นคือไม่ติดเลยแบบว่าพร้อมไปทุกที่อยากเห็น Perses มี World Tour อยากเห็น Perses แบบว่าร้องเพลงแบบ5คนอยู่บนเวทีแบบเยอะๆอะไรเงี้ยเอาแบบจนแบบถ้าสมมติเอารูปมันเรียงกันให้มันแบบมองไม่เห็นเลยต้องซูมแบบอย่างเงี้ยไปเลยครับ
น่าจะอยากมีคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเองมันเป็นโมเมนต์ที่พิเศษมากๆในการมาเป็นศิลปินสักครั้งหนึ่งการได้แบบเราอยู่ท่ามกลางแฟนคลับของเราในโดมใหญ่ๆแล้วทุกคนแบบพร้อมจะแบบซัพพอร์ตเราทั้งโชว์มันน่าจะเป็นอีกโมเมนต์หนึ่งที่เราอยากไปให้ถึงณช่วงเวลาที่เรากำลังทำสิ่งนี้อยู่ อยากมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของวง เพื่อจะการันตีได้ว่าเราสามารถที่จะไป next step ต่อไปได้แล้ว จะได้มีทัวร์เอเชียหรือว่าเฮ้ยแฟนคลับเรามีแฟนคลับขนาดนี้แล้วหรอพอที่จะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้ได้แล้วหรอโอเคงั้นสเต็ปต่อไปเราไปเอเชียทัวร์กันเราไปเอเชียกัน คิดว่าก็คงอยากมีชื่อเสียงในแบบระดับ global อะครับแบบมีคนรู้จักแบบทั่วโลก อาจจะแบบไม่ต้องเยอะมากแต่แบบสักครั้งหนึ่งอาจจะแบบมี world tour อะไรอย่างเงี้ยครับสักครั้งหนึ่งครับซึ่งตอนนี้มันก็กำลังก้าวไปเรื่อยๆครับ เข้าใจว่าเหนื่อยเข้าใจว่าแบบทุกอย่างมันแบบมีท้อบ้าง ก็อยากให้น้องๆแบบพยายามไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันแบบว่า ถ้าใครล้มก็อยากให้คนนั้นช่วยกันพยุงอีกคนหนึ่งขึ้นมาแล้วก็เราไปกันเป็นทีมเราเวิร์กกันเป็นทีมเราจะไม่ปล่อยใครไว้ข้างหลังเด็ดขาดแล้วก็เราเชื่อว่าถ้าเรายังจับมือกันแน่น5คนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไปได้ไกลถ้าโลกไม่มีเพอร์เซสก็จะไม่มีเพลงอย่าฝืนนะครับผมฝากเพลงอย่าฝืนเพอร์เซสด้วยนะครับ อย่างนี้เลยป่ะพี่ ทาอินสุด เอาแล้ว ๆก็จะไม่มีโอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อยไม่มีอย่าฝืน ไม่มี ไม่มีบอดี้การ์ด บอดี้การ์ดผมว่าโลกนี้ก็จะไม่มีสีสันครับทุกคน โลกนี้ก็จะขาดแบบความตื่นเต้น ความแบบความว้าวความเพอร์ฟอร์มโหยอวยตัวเองมากตายแล้ว